ขึ้นยังกำลังโอเคไลฟ์ขึ้นละถ้ารียูทูบอยู่โอเคขอเช็คขึ้นแล้วขอเช็คความดีเลย์ดิโอเคอย่างนั้นมันก็ไม่ดีเลย์เป็นนาทีอ่ะใช่ไหมเรียกว่าแบบว่า20-30 วิอ่ะเขาโอหรอวะก็ได้ไอ้เนี่ยใครปิดสตรีมโดนปิดสตรีมหนี ไม่ได้ปิดสตรีมหนีกูไปเปลี่ยนเน็ตอยู่เพื่อนใจเย็นกูไม่ได้ปิดสตรีมหนีกูไม่อยากปิดสตรีมหนีหรอกแต่กูเปลี่ยนเน็ตเฉยๆใจเย็นครับเห็นใจคนไม่ได้อยู่บ้านหน่อยคนมาอยู่ห้องไงเน็ตดีๆมีให้ใช้ก็ไม่มีคือถ้าแบบว่าอยากแบบว่ายังไงวะฮาร์ดคอร์ไปเลยคือไปนั่งไลฟ์สดในห้างอะเก็ตไหมแบบไปใช้เน็ตห้างแล้วนั่งไลฟ์สดอะอย่างนั้นเลยเก็ตโอ้ยพี่เต้อย่าแซวผมครับพี่ช่างมันดีเลยช่างมันเล่นก่อนไหนขอดูดิไปที่เพนาโคนี่ตอนนั้นเราเจอกับอเวนเจอรีนใช่ปะก็ตอนท้ายก็คือโรบินเราเจออะไรนั้นโรบินใช่ไหมอยู่ในฟองน้ำแล้วก็นั่นแหละใช่สวัสดีพี่จายพี่อเวนเจอรีนเชี่ยตึงว่ะวิ่งใส่เลยไหนขอดูดิคุยกับอเวนเจอรีนAh, friend. My expression wasn't much better than yours when I first saw this. โถเพื่อนสีหน้าของฉันตอนที่เห็นฉากดีก็ไม่ได้ดีไปกว่าเธอนักหรอก Your eyes aren't deceiving you. เธอมองไม่ผิดหรอก It's her. นี่ก็คือ Famous โรบิน singer เราลอง Robin. ชื่อดังคนนั้นนั่นแหละนี่มันเป็นไปได้ยังไงโรบินก็เดี๋ยวใช้ไหนดีวะโรบินก็Well, first of all, can I just say that this had ต้อง nothing บอ to กไว้ do ก่อน with นะ me. ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฉั I'm น just an unlucky แค่เป็นแค่ bystander คนสบาย here. ที่บังเอิญมาเจอ The family can testify เห for ตุ me. การณ์นี้เฉย If you don't believe me, just ask anyone in the Bloodhound ถ้าเธอไม่ family. เชื่อก็เราไปถาม They คนของ hate ตระกูล me ปัต and นา they ดู hate the ได้เลย IPC, เพราะ so เขา they never เกลีย lie. ดฉันเกลียดองค์กรไม่งั้นเพราะงั้นเขาไม่ไปทางโกหกแน่นอน This is not where the crime happened. What I showed you was a ผมหลุด memory. เหรียญได้โยมิมา Most เศร้าเลย basic light cone Huh? manifesting tech. ยังไงวะ Authorized by the Garden of ยังไงวะ Recollection เต้ and คือ owned by the มึงอยาก IPC. ได้ตัวอื่นนอกจากโยมิแต่ว่ามึงได้โยมิหน้าตู้แล้วมึงบอกว่ามึงหลุดเหรียญเพราะมึงอยากหลุดเหรียญนี้เหรอ อะไรของมันวะเนี่ยใช่ปะเนี่ยแล้วทีนี้ก็ไม่ใช่ที่เกิดเหตุด้วยสิ่งแรกที่ฉันเห็นคือความทรงจำช่วงหนึ่งซึ่งเป็นเทคโนโลยีการแสดงผลของไลท์โคนที่ยากที่สุดที่องค์กรได้รับอนุญาตจากโอเค Did you really think the Galaxy Rangers were outsiders this whole ไม่รู้ time? ด้วยว่ากูอ่านตรงไหนไม่ออก เรื่องมาถึงขั้นนี้เธอคิดว่า Galaxy Ranger คนนั้นเป็นคนนอกอีกไหม Penacony has made a solemn commitment to protect the safety of anyone แสด inside ง a ว่าไอ้นี่ family อยาก dream. หลุดเหรียญโยมิ Any เวลาโย person มิ in มา distress will อย่า be forcibly ขิงครับพี่ awakened ไม่ดี and ครับอย่า safely ขิงครับ returned to reality. ลบไปดีทิ้งขายหัดดีทิ้งให้มันจะได้ลบขายทิ้งไอดีพังแล้วอยากได้การันตีแต่มันออกก่อน ดีพังแล้ว เหี้ยหน้าหมันไส้ว่ะเต้พูดนี้เพนาคนนี้เคยให้คำมั่นสัญญาว่าในความฝันตระกูลทักทอขึ้นแขกทุกคนได้รับการคุ้มครองจากความปลอดภัยผู้ไม่ได้รับประสบอันตรายจะถูกบังคับให้ตื่นและกลับสู่โลกความเป็นจริงอย่างแน่นอน What gives them the confidence to make such conclusive เพราะ statements? เขาเอาอะไรมาแก้ Because เพิ่ม behind นี่ this เพราะ promise เบื้อง is หลั the งของมันก็ harmony. แค่เรื่องการคุ้มครอง The ของประสาท family's Dreamweavers link up their minds เรา together to นักสร้าง construct ฝัน an ตระกูลได้ระด unbreakable มความคิด defensive เพื่อสร้าง line. แนวทางการป้องกันที่แสนจะแข็งแกร่งขึ้นมา Breaking through this line of defense to create death in the เรีย dreamscape. กว่าการสร้างมรณะ Not even a memo keeper could do that without the family's permission. Who could have done it, friend? The only one is her, the girl who calls herself a Galaxy Ranger, an imposter, an
an unsought ที่ guest, ปกปิดตัวจริงเอาไว้ an emanator who hides her true identity. มันก็มึงไม่ใช่อ่ะหรือเปล่า อีเวนเตอร์ที่ปกปิดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้มันก็มึงไม่ใช่เหรอ Ifrit's death was a foregone conclusion. อาการของไอ้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว ส่วนรู้สึก Her ก็มี misfortune was ภาพ staring ดาว right เว at ทนาอยู่ตร her. งหน้าเรา แล้วเหยื่อคนต่อไปจะเป็นใครกันล่ะ Who will be the next to die? กูแน่ๆนี่มันยากที่ยากเราได้จริงๆนี่ก็แค่คำพูดของนายฝ่ายเดียวเรื่องแบบนี้ฉันจะไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นใช้ไหนดีวะนี่ก็แค่คำพูดของนายฝ่ายเดียวไม่เชื่อ It's fine. Listen to your gut. ถ้าใช้จิตวิญญาณ Building trust always takes time. การสร้างความเชื่อใจ And I'm willing to ใช้เวลา wait. และฉันยินดีที่จะรอ I just hope you realize that wherever Mày thatเอาไปจะรีบรอ legacy นะวะ is บอย concerned, covert plans are Mày sẽ already không lo. underway throughout Penacony. เพียง Everyone's got their own ขึ้น agenda. ใต้น้ำของเป็นคนที่รู้สึกเป็นแล้วก็มรดกนั่นทุกคนตามพิจารณาแอบแฝงกันทั้งนั้น Careful you don't get stuck on the wrong อย่า side. ลืมอย่ายืนผิด If ฝั่ง I กัน were ละ you, I'd keep my distance from Acheron. After all, any schemes out in the open are always going to be better than a monster in the ไม่ใช่ shadows. เหรอ Right? right ชอบอะไร Who's วะ to say there right isn't an even deeper conspiracy lurking ใครบอก beneath ว่า the มันเท่า surface? ไรเปิดเผยด้วยแผนลึกลับยิ่งกว่าการแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังเฮ้ยแบ็กสวอร์มอ่ะเจ๊มาไงล่ะ Meadowkeeper, เจ๊เดินเข้ามา I เลยเหร think อ our little deal is finished. ใช่ เดินเข้ามาโป่งเลย ไม่ใช่คิปเปอร์คิดว่าข้อตกลงของเรามันจบไปนานแล้วนะเอาวะตีกัน Aventurine is telling the truth. This เอาเวนเจอรี memory ผีพ is นั a น real จะเข้ายึด one. ล่างเฮ้ย There's no sign of any distortion grafting on. จากอเวนเจอรีนแปดจะกลายเป็นอเวนเจอรีน999ไง ใช่ สิ่งที่อเวนเจอรีนพูดล้วนเป็นความจริงความทรงจำนี่คือความจริงเช่นกันไม่มีการบิดเบือนอะไรทั้งนั้น The IPC is not the Garden, and there are real limits to what they can actually สิ่ง do. ที่ทำได้ค่อนข้าง But จำ you กัด know all ถ้า this. ก็จะรู้เรื่องนี้ดี Friend, let's not beat around the bush here. The ก็ thing เลยออก is, คอเลยนะ I want to reach out personally to team up with the Astral Express. Essential Express ในนามของตัวฉันเองไม่ใช่ในนามขององค์กรแต่คือในนามของตัวเอง ใช่ I told you I'm just not interested in scrambling for the แค่ legacy. ศึกแย่งชิงมรดก I just came to Penacony for เรื่อง work. งานเท่านั้น I'm here to retrieve some lost property for the IPC. Catch my มันคือ drift. กรรมสิทธิ์ของ I'm talking ownership of เรื this อนจำชาย frontier ขอบยังไง prison. ล่ะคืออะไรว่าเรือนจำชายขอบ This has all become a bad debt thanks to the cancer of all worlds. The IPC has tried sitting down for negotiations time and again, but the family wouldn't even take our calls. แต่ทางตระกูลไม่ยอมเปิดประตูให้เลย You have no idea how difficult these people are to deal with. เธอไม่รู้หรอก Put it this way. คนพวกนี้ They've ทำไม่ยาก hushed ขนา up ดไหน the existence เพราะ of ว่าก่อน death หน้านี้ before, เขาสามารถปกปิด so they การ can อยู่ของ definitely มรณะ cover up ได้ any news about Robin's ข่าวการ death. สูญเสียของโรบินก็คงถูกปิดไปอย่างแน่นอน It'll just quietly float off like a bubble and pop. That's not fair, โอ้ย right? So ไป then, แชร์ไว้ก่อนดีกว่า friend, I need your เขา help. ไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมล่ะเพราะงั้นฉันเลยอยากให้เธอช่วยยังไงล่ะไม่อยากให้ฉันช่วยเลยช่วยแผลกับฉันอยู่แล้วฉันไม่สามารถช่วยใจนายได้ไม่คืออยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราตอบช้อยที่แบบว่าปฏิเสธไปอ่ะมันจะบังคับเราไปอยู่ดีใช่ไหม อะไรนะ ถ้าเราเลือกช้อยที่แบบปฏิเสธอ่ะแบบว่าแบบว่าฉันไม่ใช่ใจนายฉันไม่อยากไปกับนายแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะบังคับเราไปอยู่ดีใช่ปะแต่ว่าแบบรีแอคชั่นตัวละ น่า ค จะ ร บังคับเนี่ย แต่ เพราะว่าในเรื่องมันจะไม่เดินต่อ ฉันไม่ได้ That's fine. ไม่เป็นไร I'm not forcing ฉัน you, ไม่บังคับเธอหรอก but I'm really not asking for much, so why don't you at least ช่วยฟัง hear ให้ me ฉันพูดจบ out, ก่อนได้ไหม okay? สุดท้ายก็ต้องลองพูดดี I have but only one goal. ๆแค่บางอย่างแค่อย่างเดียว The family's front door is like a high เป็น wall, กำแพงสูง and to tear the whole thing down, I'll have to dig out a few chunks first. องค์กรจะเป็นวิธีการมันเอง Now we have our ตอน chance. นี้โอกาสมาถึงแล้ว So long as we can get to the truth behind her death, we can have justice for Robin, ก็ต้องคืนความยุติธรรม while ให้แก่ผู้เสีย also ชีวิต gaining a valuable bargaining chip for bringing the family truly a once-in-a-blue-moon opportunity. I've been investigating and making lots of friends all over Penacony precisely for this very แล้วปลูก moment. พริกกับเพื่อนมากมายก็เพื่อช่วงเวลานี้นี่แหละ This tragic news would be extremely bad for the family, so they'll be doing everything they can to stop it leaking, especially to the IPC.
โดยเฉพาะองค์กรเข้ามาก้าวไกลอย่างแน่นอน But I trust that there are still a few factions that remain ที่เป็นข้อ exceptions. จะเป็นและที่เกิดผลจะต้อง And that's why I ช่วย need you all. Actual Express The reputation of the Astral Express precedes you. ย่อมประเมินพวกเธออย่างยุ In ติ the ธรรมที่สุด Harmony, you get to find out really what happened and seek justice. พวกเธอสามารถ And I get to put it toward completing my mission for the IPC. ดังนั้นก็จะใช้โอกาส It's what you นี้ทำให้ call กิจขององค์กรให้สำเร็จ a win-win เรียกได้ว่าประโยชน์ทั้งสอง situation. ฝ่ายน่าอยากให้พวกเราใช้ประโยชน์จากความชัดเจนของตระกูลผู้บริหารที่เราไม่มีทางร่วมมือกับองค์กรฉันตัดใจคนเดียวไม่ได้ขอแบบว่าไปเจอเบลกับฮิมิโกะก่อน But ได้ไหม don't worry, just head back and talk things over with your ถ้า companions. กลับไปพูดกับเพื่อนๆก่อนก็ได้ That navigator is really smart. She must understand the value of this ฉลาด deal. มาก Look, here's my contact เข้าใจมูลค่า details. ของข้อตกลงนี้แน่นอน If you come to any ได้เคยใช้สั่งฉัน conclusions, call me. ถ้าได้ข้อสรุปแล้วก็ติดต่อมานะ Oh, and take this. แล้วก็ A thorough investigation can always use a little more ถ้าเราทำเสร็จ funding. ก็ต้องมีเงินสำรอง Don't mention it. ไม่ต้องเกรงใจหรอก So long, friend. I really am looking ฉันว่าเรา forward จะ to ได้เปิดเผย uncovering ความ the จริง truth ของ about มร death ณะไป with พร้อมกับทุกคนอยู่นะ everyone. อย่าบอกว่ามันยัดเงินเราอะ Aventurine just sauntered off. ใช่ปะมันให้เงินเรา He ใช่ไหม really doesn't mean to force it, but มีฉากให้เงินอยู่มีฉากให้ something เงินอยู่ still มัน seems จะ off. เดินจากไปอย่างนั้น ถึงเขาไม่ได้เจตนาบังคับ แต่กลับรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลอยู่ดี What now? What are your หลังจาก plans? นี้ล่ะ คุณคิดจะทำยังไงต่อ เอาตรงปะทำไมพอรู้สึกว่าแบบมาพอมีเจมส์แบ็กโซมายืนอยู่ข้างๆฉันโฟกัสจุดอื่นไม่ได้เลยวะตามันเหลือบไปแบบ รู้อยู่จุดเดียวกัน นั่นสิอ่ะคุณจะทำยังไงต่อ Black Swan. แบ็กโซ What is she เธ thinking? อคิดอะไรอยู่แล้วเนี่ย นี่ไงโอ้ย50,000 บาทที่50,000 เครดิตมาเชียวนี่ไงเห็นโอ้โหแล้วคุณแล้วคือฉันเล่นอาร์เชลอนก่อนมาพูดไงยืนโชว์เลย อ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันกำลังคิดอยู่เอาเวนจารีนเหรอมันให้เงินเรามานี่หว่ามันยัดเงิน มันบอกว่าเอ้ยสืบสวนก็ต้องใช้เงินเอาไป เนี่ยไอ้แค่คุยกับไอ้เชี่ยนี่แล้วให้ยัดเงินกูตลอดเวรครับนี่นายเห็นฉันเป็นคนเขียนแก่เงินอย่างนั้นเหรอใช่ฉันเห็นคนแก่เงินฉันขอเงินหน่อยดิ เลยกี่วันตัวมันจะบินมาวะเดี๋ยวก็ได้เปิดอีกอะ17ประมาณ16-17 วัน 16 วัน คนมีเพชรก็เปิดไปคนมีเพชรก็เปิดไป เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วเชียไม่ใช่คุยกับเจมส์แบ็กสวอร์On the surface, this doesn't look like a bad deal for จะ you. ดูไม่เป็นผลเสียอะไรกับคุณ But Aventurine is a shrewd merchant whose scheme won't just be as simple as it appears to be. He doesn't know about ไม่ Miss รู้เกี่ยวกับเรื่องของ Firefly ไฟ yet. But judging by your reaction, he may have noticed something going on and deliberately shifted topics to the truth of death. That's quick thinking and very sound และนี่เป็น logic. ที่ชัดเจน Aventurine is no การ fool, ร่วมมือกับผู้ชายคนนั้น and working with him definitely has its danger. เอาตรงไปนับวินาทีเนี้ยไอ้แค่กูแม่งแบบว่า กูก็เชื่อใจใครไม่ได้อะ แล้วแบบคือขนาดคนที่อยู่ข้างหน้ากูอะแล้วก็บอกว่าคนอื่นเชื่อใจไม่ได้แม่งก็ยังเชื่อใจไม่ได้อะผู้บรรยายได้นามไม่อาจเมินเฉยต่อความชั่วร้ายได้เราต้องมีคำอธิบายกับให้กับไฟฟ้าแล้วการเอาตัวรอดอย่างฉลาดเป็นตัวรอดที่ดีกว่าขอทายลูกเต๋าได้ไหม Leaving it up to fate. It's just how that gambler thinks. มันเป็นชาการนั้นเหรอเขาพี่ของคุณใช่จะเหมือนกับนักพนันคนนั้นเข้าทุกทีแล้วนะ Anyway, be careful out ยังไงก็รอบ there. ครอบหน่อยแล้วกัน There's more than one way เส้น to ทางการ blaze บุ a กเบิกไม่ได้แค่ trail. ทางเดียวท่ามกลางป่าอันมื In ด a มิดที่ dark เราก็ได้ forest ถูก beset มา by wolves, ensuring your own escape to safety should be your. As for the other แล้วคำ questions, ถามอื่นวานาเขียนค่าโรบินกันเหรอคุณคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอาร์เชลอนกันเหรอคุณเห็นความผิดปกติอื่นๆอีกไหมคำถามแรกก่อนดีกว่าวานาเขียนค่าโรบินกันเหรอ I'm not sure the two cases were committed by the same ฉันไม่ culprit, กล้าฟันธง but ว่า that ทั้งสองคดีเป็น massive ฝีมือของผู้เดียว wound กัน looked แต่บาดแผล like แส its บนั้น winged blade. ดูมันจะเป็นรอยแผลที่เกิดจาก We've ปี all กพิฆาต witnessed ของ it มัน in มาก action เพราะ before. เราทุกคนเคยมาก่อนแล้วเราสู้สงครามฮะ
อ่านแล้วกูนะพวกเราทุกคนต่างก็เคยเห็นตอนที่มันลงมือสังหารมาก่อน Plus, it seems unlikely that there would be two ก็มีความเป็น lethal ไปได้อื่น entities ที่สามารถ loose ทำให้ in เป็ the นไปได้แน่มาได้ dreamscape. อีกแล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอาชรอนนั่นเหรอ Sorry, I can't answer that question. ใช่ไหมว่าตอบ That คำถามได้ ranger is เชื่อคน shrouded นั้น in ลึกลับเกินไป mystery. คงไม่มีใคร I'm ชี้ afraid ชัดได้หรอก no one is capable of ไม่อยากพูด providing ถึง an answer. คือแบ็กสมองไม่อยากพูดถึงว่างั้นเถอะใช่ไหม But without a doubt, she is the most special guest at this ใน banquet. ทางที่ดีคุณควรไปเรียก It's อาหาร like กับเธออย่าง Aventurine ที่ said เอาไปลิ just นบอกเมื่อ then. ครู่ It's best to keep your distance from her. มีแต่คนบอกให้อยู่ห่างกับอาชรอนวะทั้งแบ็กสมองทั้งอเวนจารีนเลยคุยคิดเห็นเพื่อนเขาเป็นปกติอื่นอีกไหม Two victims appearing one after the other in a very short time span, in and of itself, that's very unusual. ที่เหยื่อ2 คนทยอยปรากฏตัวในช่วงเวลาสั้นๆมันดูเป็นเรื่องที่ปกติมากเกินไป Two possibilities. มีความเป็นไปได้อยู่ทั้ง 2 คน The collapse of Penacony's dreamscape has started speeding ทำ up, ให้พัฒนาเติบโตเข้ามาเป็นปกติ making death extremely agitated and weakening the family's สิ่งที่เป็นแผนการ protections. ของใครบางคน If someone has chosen these victims deliberately, first a smuggler, then a ต่อมา family คือ celebrity, ดาราของตระกูล then this murderer's motives are worth. ใช้เวลา It's all happened so quickly, I can only make conjecture. After leaving here, go have a chat with your companions. ผมว่าพวกคุณจะได้จัดการ I กับสาเห hope ตุ you ของ can clarify the source of this confusion. โอเคนักสอบพาคุณข้ามแดนฝันที่แสนวุ่นวายพาไปไหนเรียบร้อยอันนี้คือเข้าพื้นที่ใหม่อ่ะมาเลยโอเค Come, this way. มานี่สิ It's a short มานี่ walk. มีทางสั้น Don't get ๆ lost. อย่าเดินหลงซะอย่าเดินหลงซะล่ะไม่แล้วคือมันอาชารอนไงอย่าเดินหลงว่ะบอยเคยมีเพื่อนที่แบบว่าแบบเดินกันอยู่หันหลังไปแบบสัก2 เบียร์แม่งหันกลับมาเพื่อนแม่งหายไปเอาบอยเคยเป็นปะ อะไร เคยเป็นไหมแบบว่าเราอยู่กับเพื่อนน่ะกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆหันหลังกลับไปเพื่อนแม่งหายไปแล้วอะ เคยนะกูเคยมียังปั่นเลยทำได้ยังไงโอเค ปกติฉันก็เล่นกับเพื่อนฉันตลอดนะคุยอยู่ดีๆแล้วแบบฉันแบบเฮ้ยซื้อขนมแป๊บนึงดีกว่าแล้วก็แบบเพื่อนหันกลับมาอ้าวไอ้เหี้ยบอยหาย ไม่กูแอดซื้อกันหรอกคนเดียวเองรอกูก่อนไม่ได้แบ็กซอมพาไปไหนวะน่ะอ๋อไอ้เครื่องนี้เหรอ This way. This is where we part แค่ ways. นี้เถอะจากนั้นพวกเราต้อง All of this บอก is ลากันแล้ว like ทุกอย่างนี่เหมือนกับ nightmare. ฝันร้าย Unfortunately, the remembrance doesn't lie. โกหกไม่ได้ What we just saw is the reality that happened. และมันไม่หายไปจาก And ส it มอง won't fade เพียง from เพราะ our เราตื่น mind. ขึ้น But follow your heart. Don't be afraid. ทำตามที่เราต้องการเถอะ We all walk through this world casting และ shadows of ทิ้งเราที่แส different นยาวแตกต่าง lengths. กันเอาไว้ And สุดท้ายก็ได้ ultimately, ทิ้งความจำอัน all ล้ำค่า we ไว้ด้วย leave behind. Hold on just a sec. รออีกเดียวนะทำไรอ่ะแม่ซอมลูกหมูของคุณเบาแผ่วลงเรืออ่านไม่ There ทัน you go. A small parting gift. อ่านไม่ทัน If นะพี่ one ไม่นึ day ง you unfortunately Stop fall it, into the David. deep waters of the memory zone, David, and yeah, there's no memo yeah, keeper to join you, อ่านจากไลฟ์ก็ได้ยังไงมันก็ดีเลยอยู่แล้ว hopefully it can guide you on my behalf. สำหรับลูกคุณเบาได้ยินเสียงอะไรจากนั้นเธอก็อะไรวะโอเคช่างมาเถอะเอาล่ะนี่เป็นของขวัญก่อนจากลาเล็กๆน้อยๆถ้าหากวันใดวันหนึ่งคุณโชคร้ายพลัดตกจากสู่ท้องทะเลด้วยของเหนียวความทรงจำและไม่มีเมโมคีเปอร์อยู่ด้วยมันจะพาคุณไปยังทางออกแทนฉันได้ I also pay great ฉัน attention เป็นค to น the แสดง ways เรื่อง of the สัม world. พันธ์เหมือนกัน Just think of this as an apology from me for hiding. ขอบคุณนะแค่นี้เหรอขอบคุณด้วยนะ Then, I've something private to take care of regarding that Galaxy Ranger. ก็พอสนิท Let's กันแล้วกัน leave. What fascinating memories will you bring for me next time we meet? เจอกันครั้งหน้า I sincerely look forward to ตั้งใจ them. ไปไหนมากันนะฉันอยากรู้จังโหแล้วคือกว่าแบ็กซอมจะรีรันมาไอ้เหี้ยนานนะ นาน หมดตัวมันเพิ่งมาด้วยดิเอ้ย ก็คือแผนต่อไปแม่งตัวใหม่2 ตัวอะไรเงี้ยมันหยุด เธอยังอยู่โรงแรมแห่งความฝันอ ใคร ยู่เหร มัน อ จะเรียนกับบุญฮิววะใครมันจะเรียนมากับบุญฮิววะ ไม่รู้เหมือนกันนะพวกเธอเจออะไรเข้าเหร ถ้า อ ฟูฉวนนี่กูร้องกรี๊ดนะถ้าเป็นฟูฉวนนี่กูร้องกรี๊ดนะ พวกเราพัดหลงกันในเขตแห่งความจำแต่มี
แต่น่าจะมีมิวคิปเปิลคนนั้นตามไปด้วยฉันร้อนใจจังช่วยด้วยมาสใจเย็นให้ฉันลงไปไหมยังไม่ต้องหรอกถ้าต้องการอะไรบอกฉันได้เลยแนวเรื่องความเป็นสมองว่าไม่เป็นไรเกิดเรื่องเท่านั้นพวกเธออยู่ที่ไหนกันเฮ้ยดันเหิงเหรอดันพี่คนนี้เขาอยู่บนรถไฟยาวๆเลยวะพี่คนนั้นไม่ทำอะไร ยังไม่ได้อยู่บนตอนนี้ไม่ได้อยู่บนรถไฟเขาไปท่องเที่ยวอยู่ อ๋อเหรอพี่คนนั้นไม่ได้ทำอะไร เขาอยู่เซนโจ อะไรไม่ดีอ๋อ เพราะอะไรไปดูสู้ชายกับคุยนายเปิดแสดงอยู่ ยังไม่กลับมา ไปตรงที่เกิดเหตุไว้พวกเรากำลังเจรจากับตัวแทนอยู่ใกล้เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเจอกันแถวรูปปั้นเจ้าหนูนาฬิกากันแล้วกันโอเค A family rep. เขาบอกว่าให้ลงไปแม่เลื่อนอยู่บนรถไฟแหละ ตัวแทนของตระกูลทางฮิมิโกะจะไม่เป็นไรใช่ไหมอย่าอายกับลักเกอร์ Stream 4. Gleam of old friends. เกลียดว่ะเกลียดความที่แบบว่าไอ้สกิลกดของอาร์เชลอนนะมันทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ไวกว่าตัวละครวิ่งอีกเนี่ย So much has happened. เกิดเรื่องขึ้นมากมายเหลือเกิน I should take a moment to gather my thoughts and wait for everyone to arrive. โอเคแต่เราจะได้แบบความคิดเหรอเอาโอเคจะได้แบบความคิดก็คือมึงโหลดกูอะนะก่อนหน้านี้ไม่นานในส่วนเรื่องของเขตแดนความทรงจำก่อนหน้านี้ไม่นาน Perish that bleed now, เจอคนชักไปแล้ว Ranger. กาแล็กซี่เลนเจอ Do ร์ you นักล่า still dream, Hunter, นายยังฟันอยู่หรือเปล่า of those slain by ฟัน your ในขณะ hand? ที่ต้องตายเพราะนายอย่าพี่แซมเหรอเจ้าโคตรเท่ก็คือสองคนนี้ยังสู้กันไม่เสร็จเหรอแล้ววันก่อนที่ก็เลือกหาเพลิงนิรันดร์อ๋อเนี่ยดายุแห่งเพลิงอนันตการโอ้โห It appears the ดูส outcome ถาน has already ผลแพ้ชนะ been คงถูกกำหนดมา determined. แต่แรกแล้ว You're still alive. พวกเขายังมีชีวิตอยู่และเอก็เหมือนกัน You still have room to make a นาย choice. มีทางเลือกนะ Leave the ทิ้ music งกล่ box องนาทีนั้นไว้ behind. และจากที่นี่ซะ ทาง Choice. เลือกเส้นทางนั้นเลือกแห่งการทำลายล้างไม่เค The ย bloody trail of ไม่ the เคยมีที่ว่างสำหรับ destruction คนที่ลังเลใจ leads The Taurus fire ที่ทาง demon. แห่งเพลิง Even if you sacrifice your life for Pipola, that eon, you won't get special เพราะ treatment. นายใช้ชีวิตเพื่อเทพดาราตนนั้นนายก็ไม่ได้รับความโปรดปรานจากเขาอยู่ดี Ranger. เรนเจอร์ You เมื่อ tread เจอ the บนเส้นทาง narrow ล่าสัง path หาร of อัน the แคบ heart. ย่อมไม่มีทางเข้าใจอยู่แล้ว We come from the พวกเรามา fire จากไฟ and are คือกำ born เนิดจากไฟลุกลามแผดเผาและทำลายล้างจนกว่า burn and destroy ผมพื้นจะมอดไหม้ until หมดสิ้น all the และหลงเหลือ kindling ไว้เพียง is เท่า burned เผา out. Burning forms the entire การแผด life เผาคือ of สิ่งมีชีวิตของปี fire. ศาจเพลิงนี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด From the beginning, เราเกิดมาและตายจากไปเพียงเพื่อนำความจริงของจักรวาลมา we are ปฏิบัติ born to นั่นก็คือ die สรร just พ to สิ่ง put ล้วนเกิด into จากเครื่อง practice ทำลาย a ล้าง truth. Your companions don't seem to think so. They fight for ตัว your เพื่อน chance ของนาย of ไม่ใช่ที่แบบ survival. นี้นะพวกเขาพยายามหาตัวรอดให้กับนาย They are my children, พวกเขาคือ and ลูกๆของฉัน just เป็นเกลือ as ไฟที่ยังไม่ได้ร้อนจัด I เช่นเดียวกับฉันในสมัย they ก่อน are พวกเขาอายุ flames น้อ that ย have yet ฉันจะไม่ตำหนิพวกเขาหรอก mine, but my flames แต่ are เปลวไฟของฉันเกิดแห้งไปแล้ว and time is running out. เป็น Can ดาว you แห่งการเฉลิมฉลองที่อยู่ see ไกล the นั้นไหม planet of ฉันจะนำนรก festivities ไป in ที่ the นั่น distance? แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้น I plan to bring เราต้องก้าวข้าม purgatory เธอให้ได้ with สักก่อน me, Why? ทำไมล่ะ because on เพราะ the เธอจะดู path เส้นทาง they ที่พว have กเขาเปิด fallen, ไว้ได้ไกลกว่าฉันยังไง you ล่ะ have คือ emanator. มาเนเธอร์ You เธอจะต้อง cannot จะได้เป็นเธอ hide ไอ้ your true เดินไม่ได้หรอก identity. ฉันด่าฉันออกมาเถอะ พวกเรา Draw ถูก that คนหนึ่งต่อสู้ sword, ชีวิตตานี่เพราะฉัน for เลือกที่ we จะทำแบบ shall นี้ indeed. Destruction is การทำลายล้าง intense. มันจะเพียงชั่วคราวแต่รุนแรงมาก To crave หากว่าทำเรื่องชั่วช้า claim เพื่อความ to อยู่รอด life ชี is วิต to นี้คงยาวเกินไป endure it. Even if the answer แม่จะคำตอบ turns out to be your แต่ own เป็นการทำลาย destruction. ตัวนายอย่างนั้นเหรอ What is important is คำ not ตอบจะ the เป็นยังไงไม่สำคัญ answer, หรอกสิ่งสำคัญ but คือมันยัง that คง it อยู่เช่นเดียว exists. กับเธอที่ยังคงอยู่ Just as ทุกอย่าง you ดำรงช่วย exist. ถูกทำลายล้างไม่เป็นแต่ Everything อิมาเนเตอร์ exists to be destroyed. Just as even sweet แต่ความว่างเปล่ายังเกิด dreams may be ความ born ฝัน of อัน the สวยงามได้ void. เรื่อง The ที่ถูกไม่ได้ so-called ก็เป็นแค่เรื่องที่ยังมาไม่ถึงเท่านั้น impossible. All right. ก็ได้
I accept. ฉันตกลง You shall witness the most นี่ได้เห็นเปลว brilliant ไฟ and ที่ intense โชว์ติดช่วงที่โรงแรมที่สุดในโล fire ก in existence. ขอให้การแผดเผานี้จงขาด May ความ this ที่ความ flame อะไรที่สุด illuminate. A bottomless stream. Yes, that's right. ความฝันที่ที่สุด But you've made one small ก็น่าจะ mistake. เข้าใจผิดอยู่เรื่องหนึ่ง This blade remains in its การ scabbard ที่ not เรา out เล่นอยู่ในฝัก of pity ไม่ or ใช่เพราะความสง scorn. สารหรือดูถูก It's a personal secret that I don't want to disclose. ที่ไม่มีใครอยากรู้แต่เพื่อเป็นการตอบแทน Perhaps Adam. ในเพียงการที่พูดประโยชน์นั้นเธอค่อยใช้มือจับกำบังดาบเบา I'll reveal the truth to you. ๆฉันจะบอกนายอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกัน The hunt ล่าสังหาร is not the path I ไม่ใช่ truly การที่ฉัน follow. เดินเฮ้ยเสียงชักดาบมาแล้ววะ May death เพราะ be ว่า the เขาตาย end จะ of หยุด your ความฝันยานาของ boundless นายได้ dream, นะ guiding you back และ to พานาย the กลับไปที่ waking โลก world. แห่งการตื่น I still see them in my dreams. แค่ฝันเห็นพวกเขาอยู่เสมอ Halt it. หยุดเถอะ Your time hasn't เว come ลา yet. ของนายยังไม่มาถึงอ่ะคือหยุดสู้กันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ My time. คือ ใช่ โอเคเวลาของฉัน I've seen many clever ฉันเคยเห็น disguises การ that ปลอม can ตัวที่เหนือ conceal ชั้นมากมาย appearances. แม้แต่อำพราง They can รูปลักษ never ณ์ภายนอก cover ได้ up who a แต่ person กลับซ่อน really ที่เหลือ is. จิตใจไม่เว้นแต่นายด้วย And you had no desire to kill the น่าสิ trailblazer. นายไม่ได้คิด You only did what you did to Nobody drive did me it and the after her Memo loss. Keeper away, but แต่ที่นายลงมือเพียงแค่อยากให้ Why? ไล่ฉันกับเบมโบคิปเปอร์คนนั้นว่าแต่ทำไมล่ะโอ้ยเสียงพี่แสบเลยไอ้แค่เสียงของคุณแม่งเท่สัตว์เลยอะ did Destiny's Yeah, put it slave off. make you do it? เพราะท่าแห่งโชคชะตาบอกให้นายทำแบบนี้เหรอ You know, เธอรู้จัก Elio. เอลิโอเหรอI thought this is just the kind of thing that'd get written into your script. ฉันว่าเรื่องนี้จะเขียนไว้ในสคริปต์ของนายอยู่แล้วสิ My สคริปต์ script ของฉัน has always been brief. นอกจากถ้ามันจำเป็นแค่ไม่ต้องการมันหรอก Anything beyond, he knows เรา my รู้จักนิสัยของฉัน nature. โชคชะตา There มีเพียง is แบบเดียว but เท่านั้น a ไม่มีใครสามารถ single หลีกเลี่ยงได้ destiny แต่ก่อนถึงเวลานั้น from which เธอ no ก็ไม่มีสิทธิ์ one ที่จะเลี่ยง can escape. However, แต่ดูว่าเธอจะไม่รู้ you appear เพราะ to งั้น be ถึงตาฉันถามบ้าง ignorant แล้ว of this. เธอเป็นใครกัน So แน่ it's time for me to อุ้ย Not your enemy, บางที perhaps. อาจจะไม่ใช่ศัตรูของนายก็ได้ That's not what I asked. ตอบไม่ตรงคำถาม I don't deserve your ฉันไม่ curiosity. ควรให้นายสงสัยหรอก Loners คนที่ท่องกา wandering แล็ the กซี่เพียงลำ cosmos พัง always have มัก their จะมีความลับอยู่ secrets. ทั้งนั้น Take ฉันเคย me. ถูกองค์กรประกาศจับ I'm เหมื wanted อนกั by น the IPC, Well, so I said, it's look, little that's wonder what that I I'm know back. something about the Okay, Stellar Hunters. Maybe I can help. บางทีฉันอาจจะช่วยนายได้ What reason Thơ mê would thiệt you là chia have thành for đập nhỉ? doing that? I tend to forget things, ฉันมักจะลืมได้บางอย่างอยู่ which is บ่อย why, ๆเพราะ rather than แทนที่ memories, จะใช้ความทรง I'm จำ accustomed to using ฉั my นได้ชินกับ emotions ใช้ to ความรู้สึก capture และ what รับ I รู้บางอ normally ย่างมาก wouldn't กว่า otherwise. เพราะงั้น I know ฉันรู้สึก who is ฉัน inside รู้เลย that ว่า cold คนที่อยู่ในชุด armor. เกราะยืนๆนั้นคือใครฮะ How about it? ว่าไงล่ะ Ready to เจ้า take ข่าว off ชุด that เกราะ armor มา and คุยกัน sit หรือยั down ง for a talk? It's not yet time. ยังไม่ถึงเวลา I don't need ฉัน help, ไม่ต้องการความช่วยเหลือ but I can give ฉัน you a ไม่สามารถให้คำแนะนำเธอ suggestion ได้ that would make ถ้าแบบนี้ things จะดีกับ better เรามาก for กว่า you. If your goal How is about the the Watchmaker's Model America? legacy, ก็ไป then จบ go ของ look ที่ตระกูลเถอะ into the เพราะเขามันไม่ family. เพียงจะปิดอ่ะฮะ Not only are they Bit- bit of covering good, up the existence of เพราะเขา death, ไม่เพียงจะปกปิดความการอยู่ของ they're ตำนาน burying the past. แต่ยังเก็บซ่อนอดีต And และ the ความคิด truth